ดูลมวันนี้นะครับวันนี้ลมพัดเย็นสบายนะครับช่วงเย็นฟังเสียงลมนะครับฟังเสียงลมวันนี้แต่ว่ามีก้อนเมฆนะก้อนเมฆไม่มีเลยนะครับเย็นสบาย